อิตาลีที่ไปเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแล้วก็การเดินทางถ้าไม่เช่ารถเองคือแพงมาก200 ยูโรต่อหัวต่อวันก็คือคนที่ขับรถคือรวย เมืองโมริก้านี่ก็เรียกว่าเป็นเมืองแบบไปอยู่บ้านนอกเขาเลยแต่บ้านนอกเขาเนี่ยไปอยู่บ้านนอกที่เป็นมีความอาร์ตและมีความติดสูงมันเช่าปราสาทอยู่คืนแรกความพีคคือเจอเบดบักไต่กันแบบไต่กันเป็นมดเลยเป็นร้อยพี่สวัสดีครับทุกคนกลับมาท็อปอีกแล้วนะครับที่ผมไปเที่ยวฝรั่งเศสมาเนื่องจากว่าคลิปที่ไปฝรั่งเศสเนี่ยผมใช้มือถือถ่ายกล้องสั่นบ้างเละเทะบ้างเพราะว่าถ่ายคนเดียวแล้วก็ไปเที่ยวเนาะก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมทำอะไรไปบ้างเริ่มต้นเลยทริปฝรั่งเศสเนี่ยจองไว้ประมาณเกือบ2 เดือนได้ละก็คือว่าเราอยากไปเที่ยวมากเราแบบไม่ไหวแหละเราจมอยู่กับประเทศนี้มา2 ปีแล้วอยากไปเที่ยวมากเลยแล้วก็พอหมดโควิดปุ๊บมีโอกาสได้ไปปุ๊บจองตั๋วได้ปุ๊บมีเพื่อนไปปุ๊บก็เลยบินเลยรอบนี้เป็นการบินไปกับเพื่อนที่รู้จักแค่1 คนจากใน 3-4 คนที่ไปเจอกัน1 คนเนี่ยเขาเป็นนายแบบที่เคยมาทำงานที่ไทยแล้วมีโอกาสรู้จักกันเขาชื่อว่าเชงฮะเขาเป็นโมเดลของประเทศไต้หวันแล้วก็นางเนี่ยไปเดินเหมือนไปร่วมงานแฟชั่นวีคที่ฝรั่งเศสมิลานอะไรเงี้ยแล้วก็เขาไปพอดีแล้วก็บวกมีเพื่อนเขาไปอีก2 คนก็คือไปอีก3 คนใช่ไหมผมรู้ว่ามันไปเที่ยวผมก็เลยเฮ้ยไปด้วยดิก็เลยบินตามเขาไปแล้วก็ไปเจอเขาที่ฝรั่งเศสซึ่งเป็นการไปฝรั่งเศสครั้งแรกจริงๆของผมครั้งแรกจริงๆคือก่อนหน้านี้เคยไปแล้วแหละแต่เคยไปทำงานกับพ่อแล้วก็เลยแบบมันเหมือนไม่ได้เที่ยวก็เลยไม่นับแต่ครั้งนี้คือไปจริงๆไปเที่ยวจริงๆผมบินไปถึงฝรั่งเศสใช่ไหมครับบินจากไทยประมาณ7 ชั่วโมงไปจอดอยู่ที่โดฮาก็คือแถวดูไบแล้วก็รออยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเปลี่ยนเครื่องแล้วก็บินลงฝรั่งเศสที่CDG สนามบินใหญ่ international ของเขาเนาะย้ำใครจะไปเที่ยวฝรั่งเศสอย่านั่งแท็กซี่ปลอมเพราะนั่งแท็กซี่ปลอมคุณจะโดนชาร์จแบบ100-200 ยูโรมันจะมีแท็กซี่ที่ราคาปกติราคา50 กว่ายูโรอยู่ซึ่งอย่าไปโดนหลอกถูกไหมมันมีคนโดนหลอกมาไปถึงได้1 คืนนอนตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งวิ่งไปซาร่าไปซื้อของเพราะว่าผมไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปเลย ก็คือเอาเสื้อผ้าไปแค่2 ตัววันขึ้นบินกับวันนอนอีกวันหนึ่งแล้วตื่นเช้าวิ่งไปซื้อของแล้วก็ซื้อของเสร็จวิ่งไปสนามบินอิตาลีครับเพื่อนมันอยากเที่ยวอิตาลีมากแล้วมันมาบอกผม 2-3 วันก่อนที่ผมบินผมก็เลยต้องซื้อตั๋วรีบบินไปกับมันอีกทีหนึ่งก็คือครั้งแรกมันอยู่เยอรมันมันเที่ยวแล้วมันบินมาฝรั่งเศสเพื่อมารับผมเสร็จแล้วบินอิตาลีที่ไปเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ไปเมืองใหญ่ๆแบบมิลานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาไปกันนะผมไปโซนทะเลเล็กๆเมืองชื่อว่าพาเลโมอยู่ในโซนซิซิลีมันจะเป็นฟิลเหมือนอิตาลีเก่าๆที่แบบบ้านเมืองสถาปัตยกรรมเก่าๆหน่อยติดทะเลแบบแนวผาแบบลงไปเป็นทะเลสวยๆมีหินผามีปราสาทแคสเซิลแบบโซนอะไรประมาณนั้นเป็นโซนที่เท่าที่คุยกับไกด์ท่องเที่ยวมาวัฒนธรรมเขาก็ประมาณโซนยุโรปครึ่งแอฟริกันเขาบอกมันจะเป็น50-50ผสมกันวัฒนธรรมที่มีไม่เคยเห็นไปถึงก็ตื่นเต้น5 วันแรกที่อยู่ที่นั่นเพื่อนมันจองวิลล่าที่น่าจะโมเดิร์นแล้วก็สวยที่สุดละในที่นั่นเพราะวิวที่ผมได้มาคือเป็นวิวที่พอขึ้นไปถึงบ้านเป็นสระว่ายน้ำแบบยาวๆประมาณ25 เมตรแล้วมองออกไปคือเป็นทะเลที่เราเห็นมาจากบนภูเขาสูงสุดและเห็นเมืองข้างล่างทั้งเมืองสวยมากแบบไม่เคยเห็นภาพอะไรที่สวยขนาดนี้มาก่อนคือวิวคือแพงมากน่าจะมีคืนละ100,000 กว่าบาทที่เพื่อนมันไปกันแล้วคือมันจองกัน2-3 คนแล้วไม่บอกผมแล้วคือที่ไปไม่ให้กูจ่ายด้วยก็คือแบบมันอยากพาไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแต่สิ่งที่ยากคือยุโรเปียนคันทรีจะมีกฎระเบียบแล้วก็มีค่าครองชีพการใช้ชีวิตที่ต่างกับเรามากอย่างเช่นอยากกินข้าวเช้า8 โมงก็เช้าไปต้องไม่กินตอน10 โมงร้านถึงเปิดได้ถึงประมาณบ่ายโมงปิด 4-5 โมงถ้าคุณยังไม่กินข้าวคุณก็ต้องไปหากินที่อื่นแทนเพราะว่าร้านอาหารจะปิดหมดแล้วเปิดทีตอน6 โมงทุ่มอะไรเงี้ยวันแรกก็หาของกินไม่ได้เขาปิดหมดเลย ก็คือต้องไปหาร้านของชำทั่วไปแล้วก็ไปหาของแบบพวกแบบแซนด์วิชกินแทนนี่ก็สนุกดีแล้วก็การเดินทางถ้าไม่เช่ารถเองคือแพงมาก200 ยูโรต่อหัวต่อวันก็คือ 8,000 แล้วต่อคนนะ3 คนก็ไปละ 24,000 ก็คือคนที่ขับรถคือรวย แต่อันนี้คือแบบแรงงานขั้นพื้นฐานของเขาที่ต้องใช้ที่นู่นก็แพงดีถ้าในโซนเมืองพาเลโมเนี่ยผมไปว่ายน้ำมาที่โซนทะเลข้างล่างของเขาเดินทางจากบ้านประมาณ 10-20 นาทีก็ถึงละไปกินข้าวแบบจ้างเชฟเทเบิลมาทำอาหารให้กินอะไรเงี้ยก็อร่อยดีไปเช่าเรือขึ้นเรือไปเล่นเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนดูรอบเกาะไปขี่ม้าเพื่อนผมมันที่เป็นนายแบบมันชอบขี่ม้ามากมันไม่อยากขี่ม้าตรงทะเลมันอยากขี่ม้าขึ้นเขา
แล้วผมไม่เคยขี่ม้าเลยขึ้นมาเลยจับทำไม่เป็นเลย ขี่ไปเรื่อยแต่โชคดีว่าม้าฉลาดมันเลยจะเดินตามคนที่นำหน้าข้างหน้าก็คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งบนตัวม้าแล้วก็แค่ไม่ตกพอแล้วก็คือเดินขึ้นไปสูงจนจากร้อนเป็นหนาวแล้วก็จากเห็นเมืองจนไม่เห็นเมืองเห็นแค่ทะเลแล้วก็เดินไปอีกฝั่งเพื่อมองไปเห็นสุดฝั่งหนึ่งของอีกเกาะหนึ่งทั้งหมดนั้นในราคา50 ยูโรประมาณ4-5 อย่างวันละอย่าง2 อย่างผสมกันไปก็หมดวันแล้วก็เหนื่อยแล้วก็คือเรียกว่าเที่ยวทุกวันโดยที่ไม่พักเลยเที่ยวเสร็จกับว่ายน้ำนอนถ่ายรูปคือผสมกันไปเรื่อยๆอยู่ประมาณนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ลืมว่าเราไปเที่ยวยุโรปแบบ15 วันกดตังค์ไป1,000 ยูโร 40,000 ไม่พอ ลืมคิดสิ่งที่พีคก็คือไปถึงนู่นด้วยความที่คนไทยเราใช้แอปโอนเงินลืมบัตร ATM ไปแล้วบัตร ATM เนี่ยก็คือผมก็เลิกใช้ไปนานแล้วทุกวันนี้คือไม่รู้บัตรอยู่ไหนแล้วก็มีแค่บัตรเครดิตอยู่ 2-3 ใบเพื่อนบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยกดเงินได้นี่เสียบปุ๊บกดอ๋อจำรหัสพินไม่ได้เพราะไม่เคยใช้ก็คือไม่มีเงินสดก็คือต้องรูดแล้วขอตังค์เพื่อนอันนี้ก็หนึ่งเรื่องที่ลืมคิดไปหลังจากที่อยู่เมืองแรกที่ชื่อว่าเมืองพาเลร์โมก็เป็นเหมือนทะเลใช่ไหมฮะแล้วก็เดินทางไปอีกเมืองชื่อเมืองว่าโมดิก้าเมืองโมดิก้านี่ก็เรียกว่าเป็นเมืองแบบไปอยู่บ้านนอกเขาเลยแต่บ้านนอกเขาเนี่ยไปอยู่บ้านนอกที่เป็นมีความอาร์ตและมีความติดสูงมันเช่าปราสาทอยู่ปราสาทหินที่มีอายุกว่า100 ปีซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อต่อเจ้าของบ้านเก่ามาอีกทีและในบ้านอ่ะคือเตียงนอนเนี่ยนอนยังมีเสียงอีดอ่ะไม้อ่ะนี่คือมันเก่ามากแล้วก็แต่ว่าโอ้มันสวยมากแล้วก็มีรูปแบบตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่2ตั้งแต่เจ้าของบ้านอยู่กันมาหลังบ้านมีสระว่ายน้ำโซนบ้านมีห้องโถง2 ห้องใหญ่ๆมีทางต่อไปเป็นห้องนอน1-2มีห้องนอน3 ห้องนอนทุกห้องนอนมีห้องน้ำและมีห้องครัวนี่คือชั้นบนชั้นล่างเป็นโซนเหมือนคุกใต้ดิน ก็ไม่เรียกว่าคุกใต้ดินหรอกก็เป็นโซนห้องนอนที่มีอีก3 ห้องทั้งหมดตึกเนี้ยมีทั้งหมด6 ห้องนอนแต่ว่าผมนอนแค่ชั้นบนเพราะว่าไม่มีใครอยากนอนข้างล่างเพราะว่าถ้าลงไปข้างล่างปุ๊บจะต้องแบบเหมือนเปิดกุญแจที่เป็นกรงเหล็กอะแล้วก็เข้าห้องนอนแล้วก็ปิดกุญแจกรงเหล็กเพราะว่าอันนั้นคือวิธีเข้าห้องแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วก่อนโควิดเคยมีคนมาขโมยของบ้านเขามาแงะเอาทุกอย่างแม้กระทั่งพื้นไม้ก็คือแงะพื้นเอาไม้กูด้วยเขาบอกเลยเขาเลยต้องติดกรงเหล็กแล้วก็ติดกล้องไว้ทั้งบ้านแต่คือพวกผมก็ไม่ชินก็เลยไม่นอนข้างล่างกันแต่ถามว่าคนทั่วไปเขานอนไหมเขานอนมันก็มีบ้างสิ่งที่น่ากลัวแต่มันก็เขาก็อยู่กันได้กฎหมายเขาน่าจะแรงเขาเลยอยู่กันได้คืนแรกก็กลัวหน่อย เพราะใต้เตียงไม่มีอะไรด้วยก็คือมองไว้ใต้เตียงก็เป็นพื้นเตียงแต่พอนอนปุ๊บจบวันแรกไปดูไม่มีอะไรก็โอเคแฮปปี้อยู่ในเมืองโมดิก้าอยู่ประมาณ3 วันไม่ทำอะไรมากเรียกว่าไปชิลลิ่งมากกว่าไปแบบกินข้าวไปขับรถเที่ยวเล่นดูโรงงานช็อกโกแลตอะไรของเขาไอโซนเมืองที่2นะจะเป็นโซนที่เขาทำช็อกโกแลตกันเพราะช็อกโกแลตอร่อยสิ่งที่แปลกที่สุดของช็อกโกแลตก็คือเป็นเหมือนช็อกโกแลตหมักเพื่อที่จะให้ช็อกโกแลตมีกลิ่นต่างๆโดยที่ไม่เสียรสชาติของช็อกโกแลตซื้อมาหนึ่งชาเออร์เก7 ชิ้นใช่ไหมถ้ากินก็คือแกะออกมากินปกติกลิ่นที่ได้ก็จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตกับชาเออร์เกที่ไม่มีรสชาติชาเออร์เกเป็นรสชาติช็อกโกแลตแค่มีกลิ่นเออร์เกเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมใช่เพราะก็มันเหมือนวิธีการทำของเขาซึ่งไม่ได้มีรสเดียวมีเป็น10 รสเลยแล้วก็ไม่มีขายทุกอันเพราะว่าบางอันก็หมดไปแล้วแล้วก็ใช้เวลาต้องรออีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาขับรถอีก4 ชั่วโมงกลับสนามบินแล้วก็บินกลับมาฝรั่งเศสกลับมาปารีสมาอยู่กลางเมืองเลยโซนแถวแบบผับ ก็คือเพื่อนมันก็หวังดีแหละกลางเมืองเช่า Airbnb อยู่บนผับนะที่เป็นผับรีสอร์ทเที่ยงคืนตี 1มันยังร้องเพลงกันอยู่มันยังเปิดเพลงกันอยู่แล้วฝรั่งเศสช่วงที่ผมไปอุณหภูมิ40 องศาไม่มีแอร์ก็ร้อนอ่ะ อยู่แบบร้อนๆแต่โชคดีตอนกลางคืนมันยังมีแอร์ลมเย็นก็คือต้องเปิดหน้าต่างแต่คือตอนที่ไม่เปิดก็คือร้อนแบบร้อนอยู่ไม่ได้คืนแรกความพีคคือเจอเบดบักแดงเลือดอ่ะไอตัวเลือดที่อยู่บนเตียงอ่ะตัวไรฝุ่นอ่ะไม่เคยเจอในชีวิตที่เขาบอกว่าแบบเนี่ยเตียงต้องสะอาดนะฉีดสเปรย์กันเบดบักนะเพื่อไม่ให้แบบมันขึ้นมากัดตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมันน่าจะปิดโควิดไปนานอะแล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดดีขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เช็คเตียงมั้งเป็นร้อยพี่พี่ลองนึกภาพว่าพี่นอนอยู่กับพี่นึกว่ายุงกัดแล้วยุงกัดว่ายุงคงยุงแบบมึงเพื่อนกูก็คงแบบยุงเนอะมอสกิโตนะแย่พ่อวิไลทอล์กตีไปตีมาสักพักหนึ่งทำไมมันตัวเล็กๆวะมองขึ้นมาไต่กันแบบไ
ไต่กันเป็นมดเลยแล้วคือกัดขากัดคอกัดอะไรเต็มไปหมดตกใจไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่เคยเจออาบน้ำใหม่กันหมดแล้วก็ปิดห้องกันไว้โชคดีที่ว่าเดินไปห้องข้างนอกตรงโซนโซฟาปึ้งดึงมาได้เป็นเตียงหนึ่งก็เลยนอนบนโซฟาแล้วก็ทดลองละไม่มีก็คืนฝรั่งเศสทุกคนอยากจะขอโทษแค่จะไม่ถ่ายเลยเพราะว่าไม่มีเวลาถือกล้องถือของ ถือของเราไม่อยู่ก็คือไม่ถือกล้องแล้วก็คือถึงบัตรเครดิตแล้วก็รูดไปซื้อไปช็อปก็คือเรียกว่าห้างในปารีสมีอะไรบ้างกูไปมาหมดแล้ว ไปช็อปหมดแล้วซึ่งที่ฝรั่งเศสถูกกว่าไทยทุกอย่างแต่ซื้อไม่ได้เยอะไม่ได้เพราะเข้าไทยไม่ได้ ซื้อเยอะไม่ได้ก็เลยซื้อมาพอประมาณใช่ครับซึ่งซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ของตัวเองก็ซื้อเยอะมากจนถึงขั้นที่ต้องซื้อกระเป๋าเดินทางกลับมา1 ใบทริปเที่ยวฝรั่งเศสตามใจครับทริปนี้หมดเงินไม่เกิน 500,000 มั้งเดี๋ยวเราดูบัตรเครดิตก่อนก็วันนี้ใครชอบเรื่องราวนะครับเล่ารู้เรื่องไหมก็ไม่รู้ว่าเล่ารู้เรื่องไหมวะแต่อยากจะบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆของผมมากที่พาผมไปเที่ยวก็คือนั่นแหละอยากบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าตัวเราเนี่ยรู้มากกว่า1 ภาษาอย่างเช่นแบบรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มภาษาที่ 2หรือภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยหรือแล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาติที่อยู่ที่อื่นน่ะการไปเที่ยวของเรามันจะง่ายขึ้นแล้วเราจะโลกของเรามันจะเปิดกว้างมากขึ้นเยอะเพราะว่าได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ที่กว้างกว่าสิ่งที่เรามีตอนที่นี่มากก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปเรียนภาษาที่ 2 ที่ 3ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรียนเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนในอนาคตใครมีโอกาสได้ไปแบบสอบแลกเปลี่ยนไปเหอะไม่เสียเวลาหรอกเชื่อพี่ไปเรียนต่างประเทศได้ไปกลับมาอยู่ไทยทีหลังค่อยว่ากันโอเคไหมเชื่อผมไปเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับบ๊ายบายครับ